สวัสดีผมป้าณัฐวัฒน์ครับวันนี้เป็นวล็อก1 อันจากช่องกากเนนเหมือนเดิมครับผมอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดครับที่สุรินทร์ผมจะมางานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนงานพรุ่งนี้วันที่9 กุมภานะครับผมลงวิ่งระยะ10 โลผมต้องไปตอนตี 3เพื่อไปเตรียมตัวโอเคล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะซ้อมวิ่งก่อน3 วันที่ผ่านมา5 6 7ผมไปรอดอมไปเข้าค่ายมาแล้วกลับมาเย็นวันที่ 7พักผ่อนเตรียมของโอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับตอนนี้ผมก็วิ่งเสร็จแล้ววิ่งเหยาะๆ3 โลพอครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่บนสถานีรถไฟที่บ้านเมืองทีนะครับจังหวัดสุรินทร์ผมก็เดี๋ยวผมพรุ่งนี้กำหนดการก็น่าจะไปอย่างที่บอกครับไปแต่เช้านะครับกลับมาก็อาบน้ำกินข้าวเก็บของแล้ว4 โมงเย็นเดินทางกลับกรุงเทพนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทรหดนะครับ5 วันกับการที่ไม่ได้พักอย่างเต็มที่เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศบนรถแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่บุรีรัมย์มาราธอนนะครับผมวิ่งตอน6 โมงก็ถ้าเป็นไปได้จะถ่ายบรรยากาศรอบๆนั้นมาหรือเราก็จะมาเจอกันอีกหลังวิ่งเสร็จโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวนอนพักผ่อนแล้วไปเจอกันอีกทีที่สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่สนามช้างแล้วครับเราต้องไปจอดรถข้างนอกครับเดี๋ยวขอตัวเดินไปก่อนนะครับแล้วก็รีบไปทานตอนนี้ตี 52นะครับเดี๋ยวจะรีบไปก่อนครับ今だけさ足が震えてるのは走り出すもう振り返らないよけどここまでの道のり無駄にはしないさ転んでもまた立ち上がるよいつの日か栄光手にするまで僕らファイ今日もファイ心はもう折れない燃え上がるบรรยากาศโดยรอบกับพระจันทร์เต็มดวงมินิมาราธอนทางนี้ได้เลยนะครับของฝากเดินตรงไปนะครับที่อยู่ขวามือนะครับของฝากมินิมาราธอนนะครับทางนี้ได้เลยนะครับมินิมาราธอนนะครับไอศครีมหรือผลไม้เลือกคนละ1 อย่างนะครับตอนนี้ผมอยู่ในสนามช้างอารีนาซึ่งเป็นความฝันผมนะครับที่ได้เข้าสนามนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปได้ถ่ายที่สนามให้ดู心はもう折れない燃え上がるあの朝に背中を押されてたかがファイされるファイ胸から湧き上がる汗と涙の引き換えに手にする夢がここにあるตอนนี้ก็ออกมาจากสนามช้างอารีนาแล้วผมจะไปหาถ่ายรูปกับลุงเนวินเป็นปีแรกด้วยที่ให้เข้าไปในสนามนี้ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็หลังจากที่ไปวิ่งมาเราจะมาสรุปกันว่าวันนี้ได้อะไร
มาบ้างการวิ่งในวันก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าทำลายสถิติตัวเองจากเดิมที่เคยวิ่ง10กิโลได้1ชั่วโมง12นาทีแต่วันนี้ครับผมวิ่งได้1ชั่วโมง9นาทีเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตรูปให้นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าผมได้อะไรกลับมาบ้างโอเคครับก่อนอื่นเลยเรามาดูบีฟกันนะครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่คือบีฟของ10กิโลด้านหลังครับจะมีหมายเลขบอกอย่างนี้นะครับนี่คือแล้วก็สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับได้เหรียญมาผมจำไม่ได้ว่าเขาไม่ได้จำกัดเหรียญหรือเปล่าแต่เขาคัดออฟที่2ชั่วโมงเรามาดูกันว่าเหรียญบุรีรัมย์มาราธอนลงดีเทลอะไรไว้บ้างอย่างแรกเรามาดูกันเลยนี่เขียนว่าบุรีรัมย์มาราธอน2020แล้วก็จะมีรูปปราสาทเขาพนมรุ้งแล้วก็มีคนวิ่งด้านหลัง10มินิมาราธอนหรือมินิฮาล์ฟมาราธอนนั่นเองคือ10กิโลส่วนฮาล์ฟมาราธอนคือ21โลส่วนมาราธอนอยู่ที่42.195กิโลก็จะเป็นรูปผมจำไม่ได้นี่คือรูปอะไรนะครับแล้วนี่ก็จะเขียนว่าอะไร Your Ultimate Destination นะครับ Finisher นะ9 February 2020 สายก็จะเขียนว่า Your Ultimate Destination เหมือนกันส่วนด้านหลังก็เป็น10กิโล Finisher จะเป็นลายสีฟ้า10กิโลเป็นสีฟ้านะครับปีที่แล้วผมสมัครไม่ทันก็เลยไม่ได้มาวิ่งแต่ปีนี้สมัครทันเลยมาวิ่งต่อมานะครับหลังจากที่ผมวิ่งเสร็จแล้วผมก็ไปยืนเอาของแจกนะครับก็จะมีแจกของนู่นของนี่คูปองรับอาหารแล้วก็ยืนอยู่ที่หน้าช็อปบุรีรัมย์ตั้งนานว่าผมจะเลือกซื้ออะไรดีนะครับมีช็อปข้างนอกกับช็อปด้านในนะครับผมยืนอยู่ช็อปด้านนอกแล้วผมก็จะซื้อเสื้อดีไหม690แต่ผมคิดไปคิดมาเดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่รอบนึงสุดท้ายก็ไม่ซื้อนะครับตอนแรกผมจะหาซื้อเสื้อ10ปีบุรีรัมย์หลังจากนั้นผมก็เดินเล่นๆไปสักพักเดินเข้าไปกินข้าวถูกไหมเดินไปกินข้าวในสนามบอลมาหลังจากที่ผมกินข้าวในสนามช้างอารีนาหรือสนามฟุตบอลบุรีรัมย์เสร็จแล้วผมก็เลยเดินออกมาทิ้งขยะเสร็จสับเดินไปที่ช็อปข้างในคือช็อปใหญ่แล้วผมก็เดินไปเดินมาตอนแรกผมจะเดินออกมาละสายตาผมเนี่ยดันไปสะดุดเจอลิสแบนครับนี่ครับลิสแบนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้านนี้เขียนว่ากู12คือเป็นชื่อกลุ่มแฟนคลับบุรีรัมย์นะครับก็คือผู้เล่นหมายเลขที่12นะครับด้านในเขียนว่า Bird of บุรีรัมย์สวยใช้ได้นะแต่ตอนนี้ผมใส่ลิสแบนของเขาชนไก่นะครับนี่ส่วนบุรีรัมย์80 บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับก็จบไปครับสำหรับบล็อกคราวนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ